ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ยังคงได้ดาวพุธพยุงดวงชะตาเป็นเกษตราธิบดีเล็งกับลัคนาและทำมุมจตุโกณถึงดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและสินทรัพย์เพราะข้อคู่นี้เรียกว่าเป็นเพราะข้อคู่สมพลจะเป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันโดยดาวพุธเป็นสัญลักษณ์ของการใช้คำพูดและเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหมายถึงอาชีพหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีธนูเมื่อโคจรในจุดที่เข้มแข็งจึงให้คุณสำหรับคนที่ประกอบอาชีพในหมวดของการสื่อสารเป็นงานเกี่ยวกับตัวแทนตัวกลางนายหน้าผู้ประสานผลประโยชน์ระหว่างฝ่ายต่างๆแต่อาชีพการงานด้านอื่นจะต้องพบกับความเหนื่อยยากลำบากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะดาวพุธได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงพระราหูซึ่งพระราหูก็โคจรเป็นตำแหน่งที่แข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกับดาวเจ้าเรือนการงานณจุดนี้เองให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงด้วยนะครับเพราะพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะหมายถึงเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมอีกจุดพิจารณาหนึ่งดาวศุกร์ก็ยังคงโคจรกุมอยู่กับดาวพุธเป็นพินทุบาทเล็งกับลัคนาดาวศุกร์ด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็คู่นี้โคจรกุมกันอยู่ในเรือนปัตตนิอันหมายถึงเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะครับชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังความเข้าใจผิดที่จะเกิดขึ้นกับคนรักหรือถ้าเกิดใครที่ยังโสดไร้คู่ก็ไม่ใช่จังหวะที่จะเริ่มต้นคบหากับใครเป็นจริงเป็นจังในวันที่10มิถุนายนเวลา 18:45 น.ดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคไปกุมอยู่กับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะในด้านที่ดีดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับหมายถึงเรื่องของโชคลาภจึงมีโอกาสได้รับโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลก็จะเหมาะกับชาวลัคนาราศีธนูที่มีปฏิสัมพันธ์สังคมหรือการค้าการขายกับคนต่างถิ่นแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในสายงานนี้ให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับญาติพี่น้องเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้านหนึ่งและย้ายราศีไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคือญาติพี่น้องรวมกระทั่งถึงเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จะเกิดปัญหาที่ว่านี้แยกออกเป็น2ทางคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านใกล้เรือนเคียงและปัญหาที่เกิดขึ้นจากอสังหาริมทรัพย์โดยตรงเช่นเกิดการชำรุดเสียหายจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงดูแลรักษาเป็นอิทธิพลที่ดาวศุกร์โคจรย้ายราศีแล้วได้ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูซึ่งดาวเสาร์ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินและสินทรัพย์มีผลเสียไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะมาจากเรือนพันธุเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะประกอบกันกับในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาอันหมายถึงเรื่องของความสุขกายสบายใจและความสำเร็จในด้านต่างๆก็กำลังโคจรอยู่ในเรือนอริโดยดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตาในสังคมเมื่อโคจรอยู่ในเรือนอริยังไม่พอนะครับยังได้โคจรกุมอยู่กับดาวมฤตยูอีกด้วยซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งภัยอาเพศให้ระมัดระวังการติฉินนินทาใส่ร้ายให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงจนหลังจาก15มิถุนายนเป็นต้นไปดาวอาทิตย์จึงทำการโคจรหลุดออกจากเรือนอริเป็นการโคจรเข้าเล็งกับลัคนาให้แสงสว่างอย่างเต็มที่นับจากตอนนั้นเป็นต้นไปนอกจากดาวพุธพยุงดวงชะตาให้ดีแล้วยังได้ดาวอาทิตย์มาอีกดวงหนึ่งนะครับเป็นการโคจรมาเสริมกำลังของดาวพุธซึ่งแผ่ขยายพลังไปถึงดาวเสาร์และพระเคราะห์ดวงอื่นได้ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับคือดาวอาทิตย์เมื่อย้ายราศีแล้วได้ทำมุมจตุโกณกับดาวเสาร์เป็นพระเคราะห์คู่ธาตุไฟซึ่งดาวเสาร์ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีธนูจะพบแสงสว่างหรือช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหรือการสร้างรายได้พระเคราะห์คู่ธาตุไฟและตัวของดาวอาทิตย์เองก็ยังเป็นการเสริมวาสนาของลัคนาซึ่งเป็นราศีธาตุไฟได้อีกด้วยความเสื่อมเสียหม่นหมองที่เคยเกิดขึ้นกับความก้าวหน้าความมั่นคงของชีวิตก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาพลิกฟื้นจากร้ายกลายดีการงานที่ทำอยู่ก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จไปเป็นตามสเต็ปและก็ยังส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคยคลุมเครือจะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ทำให้ทุกอย่างมีความชัดเจนมากขึ้นคนที่กำลังโสดไร้คู่ก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนรักหรือเนื้อคู่นั่นเองซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมอันได้แก่ชาวลัคนาราศีกุมชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีตุล
ที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูซึ่งสองธาตุนี้จะเป็นตัวเสริมกำลังให้กันและกันโดยหากที่ใดมีความร้อนก็จะทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนไหวเป็นกำลังของธาตุลมและธาตุลมก็จะทำให้กำลังของธาตุไฟมีพลังเพิ่มขึ้นส่วนดาวอังคารซึ่งเป็นพระเคราะห์อันดับ3ที่โคจรย้ายราศีตั้งแต่วันที่21มิถุนายนเป็นต้นไปก่อนหน้านี้ดาวอังคารได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาทำให้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความกล้าแข็งขยันมีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับกิจกรรมการงานต่างๆในชีวิตเป็นจังหวะโอกาสเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญบางอย่างในชีวิตนะครับโดยหลังจากวันที่21มิถุนายนเป็นต้นไปดาวอังคารจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่จุดที่อ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นปรกเกษตรไปอยู่ในเรือนอริทำให้กำลังของดาวอังคารอ่อนแรงลงมีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายเกิดความอ่อนเพลียเหนื่อยล้าสภาวะจิตใจเกิดความท้อแท้อีกทั้งเมื่อดาวเจ้าเรือนปุตตะอย่างดาวอังคารมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ที่มีวัยวุฒิอ่อนกว่าโคจรเข้าสู่เรือนอริให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับบุคคลเหล่านี้และอีกอย่างหนึ่งคือดาวอังคารย้ายราศีแล้วไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ก็กำลังโคจรอยู่ในเรือนมรณะกลุ่มอยู่กับดาวประจำตัวควรจะดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีอีกด้วยวิธีการแก้เคล็ดสำคัญจากปรากฏการณ์อันนี้ให้ชาวลัคนาราศีธนูพยายามเปลี่ยนแปลงโลเคชั่นเพื่อนำตนเองไปสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสถานที่ต่างๆเพราะข้อลำดับสุดท้ายคือพระเกตที่เคยโคจรอยู่ในเรือนการเงินจะได้ทำการย้ายราศีเข้าทับกับลัคนาตั้งแต่วันที่23มิถุนายนเป็นต้นไปในคราวนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับเพราะเป็นการโคจรเข้าสู่เรือนของดาวพฤหัสบดีโดยพระเกตได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเคราะห์ที่เสริมกำลังของพระเคราะห์ดวงอื่นในที่นี้ก็เสริมกำลังของดาวประจำตัวที่กำลังโคจรหลบอยู่ในเรือนมรณะให้มีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นและต้านทานอิทธิพลร้ายจากดาวศุกร์ในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริได้เป็นอย่างดีอุปสรรคปัญหาศัตรูจะค่อยๆทุเลาเบาบางจางคลายลงไปและเปลี่ยนกำลังของดาวศุกร์ในด้านที่ดีคือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภให้มีความชัดเจนและหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตได้มากขึ้นนอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีที่มีกำลังเพิ่มจะทำให้มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาลดทอนอิทธิพลร้ายจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอรินัยยะหนึ่งของพระเกตยังช่วยเสริมเซนส์พิเศษของชาวลัคนาราศีธนูได้อีกด้วยนะครับจะมีฝันบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือมีนิมิตแปลกๆเกิดขึ้นส่วนสำหรับท่านที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือทราบเฉพาะเรื่องนะครับก็สามารถติดต่อปรึกษาทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในช่วงที่ดาวพระเคราะห์ทั้ง4ดวงทำการโคจรย้ายราศีและมีส่วนไปสัมพันธ์กับดาวประจำตัวอย่างดาวพฤหัสบดีที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังสูงส่งอาจารย์ก็อยากจะเน้นให้ทุกท่านได้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประจำเพื่อเป็นการเสริมกำลังของดาวประจำตัวโดยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยก็จะได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปคือกำลังของดาวพฤหัสบดีหรือใช้เงินจำนวน19บาทหรือ19หารลงตัวไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความรู้และการแพทย์เช่นการสนับสนุนการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรการบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้การดูแลสงฆ์ที่อาพาธเป็นต้นหรือแม้กระทั่งการเป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดนี้ที่แนะนำไปแล้วให้เลือกทำเอาตามความเหมาะสมนะครับเมื่อได้ทำแล้วก็นึกถึงความดีอันนั้นแล้วกรวดน้ำลงดินอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังอยู่ในตัวทั้งที่อยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านอันได้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้นะครับก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านซึ่งกำลังรับชมคลิปนี้อยู่มาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวง
กระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ